รักษาโรคลมพิษดอกจันดอกจันวิธีที่1ไม่ว่าจะเกิดจากกินอาหารแสลงหรือแพ้สารต่างๆเป็นผื่นคันทั้งตัวให้เอาเกลือป่นที่เป็นเกลือธรรมชาติไม่ใช่เกลือสังเคราะห์นะคะกะจำนวนตามความจำเป็นที่จะใช้ละลายน้ำธรรมดาจนได้ที่แล้วใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเกลือทาตามจุดที่เป็นหรือทั้งตัวไม่เกิน 5-10 นาทีอาการลมพิษที่เป็นจะยุบและหายได้อย่างเหลือเชื่อวิธีที่2เอามะนาวฝานแล้วตบเบาๆไปตามบริเวณที่เป็นผื่นและบีบน้ำมะนาวผสมน้ำธรรมดาจากนั้นนำผ้าขนหนูมาชุบน้ำมะนาวนั้นแล้วนำมาประคบบริเวณที่เป็นลมพิษทีที่3ฝานหัวผักกาดขาวห่อผ้าบางๆประคบไปตามบริเวณที่เป็นลมพิษวิธีที่4ใช้น้ำผึ้งเกลือจางทาบางๆบริเวณที่เป็นลมพิษวิธีที่5เอาเปลือกกล้วยน้ำว่าสุกมาถูตรงผิวหนังบริเวณที่เป็นผื่นคันสักพักก็หาย